chicas y chicos, ¿cómo están el día de hoy? Bienvenidos una vez más a mi canal. Mi nombre es Angie y el día de hoy estaremos reaccionando al episodio 3 de This Love Doesn't Have Long Beans. Acabamos de ver hace un ratito nada más el episodio 2, así que vamos a empezar sin mucho preámbulo. Me siento rara haciendo 2 veces la intro tan seguido. Este episodio también va a estar bastante bueno según lo que vi en los adelantos, así que vamos de una vez a ello. Antes de comenzar, no olviden apoyar el canal con un like, una suscripción o un super gracias. De verdad que con cualquiera de esos me ayudan muchísimo. Ahora sí, sin nada más que decir, comencemos con el video. Quedamos en que rompió el plato y el chef lo botó. Y encima se cortó. Acabó con su paciencia. Pues no lo botó directo, o sea, lo botó pero al lugar donde lavan las verduras y así, ¿verdad? ผมเคยบอกคุณแล้วไงว่าในครัวไม่มีที่ให้สำหรับความผิดพลาดแต่ผมแก้ไขให้ได้นะครับเชฟครับให้โอกาสผมหน่อยนะครับเชฟนะครับก่อนจะขอโอกาสจากผมเนี่ยไปทำแผลก่อนเถอะไม่เป็นไรหรอกครับเชฟแผลนิดเดียวเองหายแล้วครับใครสั่งใครสอนให้คุณทำแผลแบบนี้เนี่ยตามมานี่เชฟครับ Oh my god, oh my god, oh my god, se enojaba en sexy. Ya no en guapo, ahora en sexy. Güey, pero yo siempre me limpio las heridas así. Oh, y salió a curarlo. จะเป็นเชฟแต่ไม่ดูแลมือตัวเองหนักกว่านี้จะทำอาหารยังไงผมจะระวังให้มากขึ้นครับ Oh. El olor, güey. Es adicto. Ay, mi niño es tan bello, miren ese perfil. Y encima hay un vientecito ahí. Volviendo a tierra. เป็นอะไร Tierra llamando a Wang. เปล่าครับผมแค่รู้สึกว่ากลิ่นกะเพราจากตัวเชฟมันหอมดี Ok, se lo นี่ dijo. มันร้านผัดกะเพราถ้าคุณไม่ได้กลิ่นกะเพราผมว่าคุณไปเช็คจมูกมาใหม่ครับหรือว่าคุณหิว Ok, pero debe haber un olor particular en él, o sea, porque claro, si es un restaurante de salteado de albahaca, todo el lugar debería oler a lo mismo. Pero para mí que nomás se siente atraído. หรือว่าคุณหิวผมนี่ผมหิว Tengo hambre de ti, bebé. หรือว่าคุณหิวผมบ้าเหรอเชฟไม่ได้หิวนะทั้งนั้นแหละผมอิ่มแล้ว Ah, me encantan. Paren, paren. Me están poniendo de los nervios. Wow. Qué camarones tan grandes. Uf. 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 Recuérdenme no ver esto antes de almorzar, por favor. เอาไปเสิร์ฟได้แล้วได้ครับเชฟผมรู้ว่าเชฟโกรธนะครับ แต่ใครๆก็ทำผิดพลาดได้ทั้งนั้นน่ะทำไมเชฟไม่ให้โอกาสประวานมันบ้างอะครับ พูดอะไร
ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย ก็เชฟไล่ปลาวาฬออกแล้วไม่ใช่เหรอครับ ¿Y por qué tan preocupado por Juan? ¿จะไปไหน จะไปทำงานต่อเนี่ยครับ เรายังเหลืออีก1 เมนูไม่ใช่เหรอ แถมหมดลูกค้ารอบนี้ยังมีรอบเย็นที่ต้องเตรียมของอีก ไหวเหรอ สภาพแบบนี้ไปพักเถอะอยู่ไว้ก็เกะกะเขา ไม่ครับ ผมไหว ให้ผมช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องจานเถอะนะครับ คุณจะทำยังไง จานเซตที่คุณทำแตกไป ผมซื้อมาพอดีไม่มีสำรอง ร้านเราเป็นเชฟเทเบิลเสิร์ฟพร้อมกันทุกเมนูต้องเหมือนกันทุกเซต ลูกค้าร้านผมต้องได้จานที่เหมือนกันทุกคน Pues eso te pasa por comprar una cantidad, la cantidad exacta, o sea, siempre hay que tener de repuesto, ¿no? เสิร์ฟพร้อมกันทุกเมนูต้องเหมือนกันทุก Un เซต hombre precavido vale por ลูกค้าร้านผ mí. มต้องได้จานที่เหมือนกันทุกคน ไม่งั้นมันจะเกิดการเปรียบเทียบ แล้วเย็นนี้ลูกค้าเข้าเต็มจำนวน10 ที่ ผมจะหาจานแม่เชฟก่อนมื้อเย็นแน่นอนครับ จานไม่ใช่แค่ภาชนะ แต่ต้องช่วยชูอาหารของเราให้พิเศษขึ้นด้วย Ay, pero... ถ้า Ay. เย็นนี้ผมไม่มีจานสำหรับเสิร์ฟให้ลูกค้า เก็บกระเป๋ากลับบ้านไม่ได้เลย Era necesario acercarse tanto para que le diga eso. กระเป๋ากลับบ้านไม่ได้เลย ครับเชฟขอบคุณครับ Pues es tu culpa por acercarte tanto. อ้าวจะยืนมองอีกนานไหม มีอะไรทำก็ไปทำสิ ครับเชฟ Ay, son tan divertidos, los amo. มีแค่นี้เหรอเนี่ยที่มีสำรองเอาไงดีวะ Güey, la manera en que Noel salió en su defensa, no sé si me resulta tierno o sospechoso. ได้ฟิลจริงแน่ถ้าหาจานสำหรับมื้อเย็นไม่ได้อะจานใบนั้นน่าจะธรรมดาไปอ่ะมันไงโอ้ยไหนต้องสื่อสารความเป็นปอเปี๊ยะไส้กะเพราแล้วปอเปี๊ยะมันสื่อสารอะไรวะเนี่ยไม่ถือว่าถ้าเปลี่ยนจานไม่ได้อ่ะก็เปลี่ยนการจัดจานดิยังไงอ่ะก็ถ้าใช้จานใบเนี้ยก็ต้องจัดจานให้สวยจนคนมองข้ามเรื่องจานไปไง วิธีนี้ก็ดีนะ แต่ไม่พออ่ะคิดว่าเชฟโอบสั่งทำจานพิเศษพวกนี้มาเพราะอะไรอ่ะ ถ้าแค่จับจานเราก็ได้อ่ะเอาไงดีวะเนี่ยฮัลโหลพี่มีจานไหมครับมีแค่3 ใบเหรอพี่ฮัลโหลครับจานที่ผมส่งให้ดูมีไหมครับ Uno de la casa de JJ. พี่ใบละ 3,000 พี่เอาไปขายใครเนี่ยโดยพี่เอาครับ ขอลดหน่อยได้ไหมครับ งั้นในร้านพี่มีอะไร Y supongo que debe ser un plato de lujo. ด่วนๆเลยนะพี่ ¿Es madera? ¿Corcho? เอาเขียงมาทำอะไรอ่ะ จานใส่ปอเปี๊ยะไงฮะไอเดียน่าสนใจดีนะ Podría funcionar. Se ve rústico. ทำไงอ่ะเหลือเวลาไม่มากแล้วอ่ะ เราอยากให้ทุกคนช่วย Pues a ver, ¿qué se le ocurre? Ahora sí salieron bien. Vaya. En mi opinión se ven bien. ก็โอเค แต่เหมือนขาดอะไรไป ¿Qué le falta? Oh. Ok. Pues perfecto ahora. แบบนี้น่าจะดีกว่า ให้วัตถุดิบหลักยังเด่นอยู่ ค
ส่วนผักแล้วก็ดอกไม้ตกแต่งให้อยู่รอบๆ จะได้ไม่แย่งความสนใจจนเกินไป แปลว่าแบบนี้เราเสิร์ฟได้ใช่ไหมครับ เชฟ ได้ อืม ไปเตรียมตัวกันได้แล้ว ลูกค้าจะเข้ามาแล้ว ครับเชฟ Lo bueno es que Wang es bastante ingenioso y perseverante. ยิ้มอะไร แปลว่าแบบนี้ผมไม่ถูกไล่ออกแล้วใช่ไหมครับเชฟ ก็แค่รอบนี้เท่านั้นแหละ แหมเชฟชมผมหน่อยก็ไม่ตายหรอกนะผมแก้ไขปัญหาเก่งใช่ไหมครับ ก็ถ้าคุณไม่พลาดตั้งแต่แรก ผมก็คงไม่ต้องมาตามแก้ปัญหาให้หรอก Pues ไป tiene เตรีย su มตัวได้แล้ว punto. ลูกค้ารอบต่อไปจะมาแล้ว ครับเชฟ เดี๋ยว ไอเดียคุณดีนะ เก็บสิ่งนี้ไว้ล่ะ Ay, por ไม่ fin ควรแตกต่าง elogió. จากคนอื่น ครับเชฟ Esto es un gran avance. Y esa miradita. Y así, señoras y señores, es como lo perdimos. Ay, él también está feliz de que lo haya elogiado. อ่ะนี่เซ็นซะ ¿El contrato? มึงอย่าลีลาดิชิงจะไปนอน พรุ่งนี้มีงานเช้า โอ้โห มึงไม่ได้เจอกูตั้งนาน ไม่คิดถึงกูหน่อยเหรอเพื่อนไม่อะเร็วๆNo, no. Lo firmó de una, ni siquiera lo pensó. ไม่อะ Ni lo กู leyó. ว่าดี กูก็ว่าดี วันนี้กูใช้สมองเยอะละ เดี๋ยวสมองกูระเบิดพอดี ใช้บ้างนะสมองมึงอะแล้วเป็นไง มึงทำอาหารเก่งขึ้นบ้างยัง มึงต้องรีบฝึกฝีมือตัวเองได้แล้วนะเว้ยฝึกอะไรล่ะ เชฟไม่ให้กูจับตะหลิวเนี่ย ให้กูล้างจานอย่างเดียวเลยเนี่ย นี่มึงไปทำงานวันแรกก็ได้แผลเลยเหรอมึงนี่เสมอต้นเสมอปลายจริงๆนะไอ้วานไอ้เชฟบ้านั่นแหละ เสียงดัง กูตกใจหมดเนี่ย แล้วไง แล้วมึงหาจุดอ่อนเขาเจอยังว่ามึงจะเอาชนะเขาได้ไง ไม่รู้เลยว่ะ แต่กูว่านะ เชฟเนี่ยแปลก Como raro. ๆแต่พวกโรคจิตเหรอไม่ใช่อ่ะ เวลากูเข้าใกล้เชฟทีไรนะ Entonces el raro eres tú, mijo. ¿Quién es el que pone la cara enamorado cuando se pone a กู olerlo? ได้กลิ่นผัดกะเพราออกมาจากตัวเชฟทุกทีเอาจริงดิไอ้วานแปลกยังไงวะ ก็เชฟเขาทำผัดกะเพราคือไม่ใช่แบบนั้น คือเวลาที่ไม่ได้อยู่ในครัวเนี่ย กูก็ได้กลิ่นกะเพราจากตัวเชฟทุกที เหมือนกับกลิ่นกะเพราเนี่ยอยู่ในตัวเชฟทุกอนูเลยอะทั้งเสื้อผ้าหน้าผม กูเข้าใกล้ทีไรอะกูรู้สึกแปลกๆทุกทีอะรู้ตัวอีกทีอะกูก็เผลอจ้องหน้าเชฟ จนเชฟจะแดกหัวกูอยู่แล้วเนี่ย นี่มึง Dile. มึงอย่าบอกนะ Dile ว่ามึงแอบชอบเชฟเขาอะเฮ้ย อะไร มึงพูดอะไรประมาณนี้นะนี่หน้า Tan secreto que ni él se ha dado cuenta. หน้าแดงหน้าแดงอะไรกูกินเบียร์เยอะมั้ง นี่กูเตือนมึงเลยนะ ห้ามไปตกหลุมรักเชฟโอ่งเขาเด็ดขาด ถ้ามึงตกไปแล้วเนี่ย มึงรีบขุดตัวเองขึ้นมาเลยยังไงสุด Exacto. ท้ายเชฟโอ่งเขาต้องรู้อยู่ดี ว่ามึงเนี่ยเป็นคนของเมทัศน์ Y le vas a destruir el ไป corazoncito. ต่อหน้าต่อตานะไม่เงิน2 ล้านต้องเป็นของกูงั้นมึงก็ Lo malo es que aún no sabe lo que siente por él. ไม่ใช่ไปตกหลุมรัก เพื่อเงิน2 ล้าน กูจะไม่ชอบเชฟนั่น ต่อไปนี้ กูจะเว้นระยะห่างกับเชฟ จะไม่เข้าใกล้ เกิน1 ช่วงแขน ไม่ใช่แค่ไม่เข้าใกล้ Veremos cómo resulta eso. ตัวเองอย่างหนักด้วย จะไม่เข้าใก Y ล้ por favor trata de no tropezar y caer en sus brazos. เกิน1 ช่วงแขน และฝึกอย่างหนัก เพื่อวันพรุ่งนี้ กูจะไปอยู่หน้าเตาให้ได้ นี่ Amo cuando se pone la bandana. Bueno, la vincha. แสบตาวะ Ay, ¿por qué estás picando cebolla? Y encima se tocaba los ojos.
Con la mano con la que agarró la cebolla. Ay, Dios mío, es que este muchacho ใครอะ es un peligro para él mismo. ผมว่าโจรวะ Se va a defender con una cebolla y un sartén. Bueno, creo que funcionaría bastante bien, ¿verdad? La cebolla lo dejaría ciego y el sartén lo ayuda a noquearlo. ¿Quién เก่ง es? นักกว่ามึงเจอเนี่ย ¡Oh my! Claire, ¿qué haces aquí? ¿Qué haces aquí y por qué a hurtadillas? เกลือนี่ จะเข้ามาทำไมต้องหลบๆซ่อนๆฮะ เบาเดี๋ยวก็ตื่นกันทั้งร้านหรอก อะไรเนี่ยแล้วไปไหนมาเนี่ยไม่กลับ Estas ดึกขนาดนี้ escenas solo siguen aumentando mis sospechas. Oh my god, acabo de tener un déjà vu. เอ๊ะ มีเวลานิดหน่อยอ่ะตะวันอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกเชฟได้ไหมนะฉันไม่อยากโดนไล่ออกอ่ะนะ โอ้ยโถยไอ้กดเงี้ยวขนาดเนี้ยไม่ต้องไปสนใจมันหรอก ¿Que no puede salir o qué? เออแต่ว่า กฎก็ต้องเป็นกฎอะเนาะ เฮ้ยทำไมอ่ะ เปลี่ยนใจจะไปฟ้องเชฟเหรอ ไม่หรอกเราไม่บอกใครก็ได้ แต่เราคงช่วยเกลือปิดบังเชฟฟรีๆไม่ได้หรอกนะ ¿Qué le va a pedir? ตะวันจะเอาอะไรอ่ะ ง่ายมาก สอนเราทำอาหารดิ ฮะ สอนทำไม มาสมัครเป็นเชฟก็ต้องทำเป็นอยู่แล้วป่ะ อีกอย่างนะ เราสองคนอ่ะ เป็นคู่แข่งกันนะ อะไร Ahora sí, วัน ¿no? ก่อนยังบอกว่าเราเป็นมิตร ¿Verdad? ทำไมวันนี้นะเป็นศัตรู Justo เรา ese diálogo se me vino a la mente. แต่เราไม่รู้อ่ะว่าเชฟจะว่าอะไรไหมอ่ะ ถ้าเกิดผู้เข้าแข่งขันสอนกันเองอ่ะ คิดมากทำไม ถ้าเชฟไม่ได้ระบุไว้ในกฎ ก็แปลว่าทำได้ปะ Siempre aprovechando todos los vacíos legales posibles. โอ้ย เฮ้ย เอางั้นก็ได้ Es แต่ igual. เรื่องที่เรากลับช้า ห้ามหลุดไปถึงหูใครเด็ดขาดเลยนะ Ah, es porque volvió tarde. ¿Y qué habrá estado haciendo? Por si acaso no habrá estado en una reunión con Meta. ผ่อนเราที่นี่หน่อยแล้วก็ลากยาว Ush. Ush. ๆจะได้ไม่เข้าดีนะ ¿Por qué lo miras? ¡Oh my god! Claire se nos va a enamorar de Juan. Oh. Oh, recuerda ese agujero. Recuerda ese agujero en Pittsburgh. Los está viendo. Alguien se va a poner celoso aquí. No creo que sea el enojo porque lo esté ayudando. Oh, qué aplicado. Esperen, ออโต้ ¿por qué esa música? ¿Será que no está permitido el apuntar las recetas de otros? อย่าเข้ามาแบบนี้ดิ ตกใจหมดนะเว้ย เราขอโทษเราไม่ได้ตั้งใจ แล้วจดอะไรอยู่เหรอ ไม่มีอะไร ¿O será que grabó a alguno de ellos ไปรับมือถือก่อนนะ เดี๋ยวรอห้องนะเว้ย cocinando? แป้งแง่ๆเลยปิดขนาดนี้ No, mi วันนี้ก็ vida. เหมือน ¿Y เดิม si es él? แบ่งหน้าที่กันทำงาน Ahora sospecho de เมื่อวาน todos. ผมให้พวกคุณเลือกนะ Menos de Bueno, yo mandé. mi bebito, ¿dónde está? Hasta ahora no me memorizo los nombres de la tercera pareja. Menos de él. วันนี้ผมขออยู่สเตชันทอดได้ไหมครับ
แต่วันนี้ผมจะแบ่งงานให้พวกคุณเองเกลืออยู่สเตชันทอด Lo ignoró ข้าวต้มมาผัด completamente. ปั้น10ล้างจานส่วนปลาวานรับลูกค้า อยู่ใกล้ครัวน่าจะดีกว่า ไม่รู้จะทำอะไรพังอีกหรือเปล่า ไปเตรียมตัวทำงาน ครับเชฟ O no quieres que esté cerca de Claire. มือสวยขนาดนี้ให้ไปล้างจานแต่น้ำยาล้างจานขึ้นมาทำไงวะเนี่ย ¡Ay, cosita! Lo amo. เชฟครับ มีอะไร เชฟอยู่ตรงนั้นแล้วครับ ผมจะ Se tomó bastante en serio lo de tomar distancia. อะไรของคุณเนี่ยกลิ่นอะไร ผมไม่ได้ฉีดน้ำหอมนะ สรุปมีอะไรเนี่ย คือผมแค่อยากจะถามเชฟว่า ผมมีโอกาสจะได้เข้าครัวอีกไหมครับ คือผมยังไม่ได้แสดงฝีมือเลยครับเชฟ คิดว่าฝึกหนักคืนเดียวเนี่ย จะข้ามขั้นเป็นยอดฝีมือเลยหรือไง Mencionó lo de la noche de เมื่อคืน entrenamiento. เชฟรู้ด้วยเหรอครับ บอกแล้วไง ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในร้านนี้ อยู่ในสายตาของผมหมด ฝีมือคุณยังไม่นิ่งพอ ผมปล่อยให้คุณไปอยู่หน้าเตาไม่ได้หรอก แล้วอีกอย่างนะ รับผิดชอบหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้ดีก่อนเถอะ อย่าสร้างปัญหาเหมือนเมื่อวานนี่ Oh my god. Señor, sí, señor. ครับเชฟ จัดโต๊ะด้วย Me encanta. Este papel suyo ใช้ es mi โฟร์แม่ debilidad. งไม่ให้กูเข้าครัวสักทีใส่หัวเฉยถึงจะแค่เสิร์ฟก็ต้องทำให้ดีที่สุดมึง ท่องไว้2 ล้าน ¿Qué? ท่องไว้2 ล้าน Siempre recordándole los 2 millones. ไม่มีครับ รอวอล์กอิน งั้นไปดูแลคนไข้แทนให้พี่เอกหน่อยดิ พี่เอกอาหารเป็นพิษอ่ะ เดี๋ยวตรงนี้พี่ดูแลเอง ได้ครับ งั้นเดี๋ยวพี่ส่งเลย Ah, es porque termina reemplazando a un colega suyo que se encuentra ผมไป con เตรียมของก่อน metas. Los niños ricos siempre juegan tenis, ¿verdad? Uy. Uy. เชี่ย ถ้ามึงไม่ได้1,500,000มึงก็ไม่ต้องเอาเพราะว่าเพื่อนผมเนี่ยไม่ต้องง้อคนแบบคุณหรอก ไม่มั้งลูกไม่น่าโกงขนาดนั้นน่ะ Porque están destinados a... เป็นไง ใช่จริงด้วย ไม่เงยคุณ ¿Cómo sonreía? สวัสดีครับคุณเมทัศน์วันนี้ผมมาเป็นนักกายภาพดูแลคุณนะครับ แล้ว ¡Ese cambio de actitud! นักกายภาพของผมล่ะยังไงทำไมเป็นคุณเนี่ยพอดีพี่เอกป่วยกระทันหันนะครับ ผมเลยต้องมารับหน้าที่ดู Y แล bueno, คุ es ณ que แท está นเป็นไรไหม trabajando. ครับเห็นว่าในแฟ้มประวัติเนี่ยคุณเคยเจ็บข้อเท้ามาก่อนงั้นเดี๋ยวผมขอดูข้อเท้าคุณหน่อย ถูกต้อง ผมจะรีบซ้อม แล้วก็รีบกลับ Ahora es Metas quien no quiere ni verlo. คราวหลังน่ะถ้านักกายภาพของผมไม่ว่างอะก็บอกนะครับ ผมจะได้เปลี่ยนคนทัน ไม่ใช่ส่งใครมาก็ได้ อ๋อ ผมไม่มีคราวหน้าหรอก เพราะว่าผมเนี่ยจะเปลี่ยนคนตั้งแต่วันนี้แหละ Uy. Uy. Tanto él como Ab tienen la costumbre de barrerte con la mirada, así. Pero en sexy. นี่คุณผมว่าข่าวคุณมีปัญหานะที่ผมดูหน่อยดีกว่า เสิร์ฟมา No seas terco, déjanos นี่ ayudarte. คุณอย่าฝืนร่างกายมากไปนะครับ Ahorita se saca la... Te dije. เอ้า Yo te dije. โอ๊ย
คุณคุณ Ay, Dios คุณ mío. คุณ Por ให้ orgulloso. ผมดูหน่อยคุณผมไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อยไม่ต้องมายุ่งกับผมนะ ให้ผมดูหน่อยถ้ายังอยาก Que เดิ te นได้อยู่ quedes เนี่ย quieto, คุณ verga. คุณทำบ้าเลยเนี่ย ผมว่าเขาคุณน่าจะบิดอ่ะ เดี๋ยวผมจะปฐมพยาบาลเบื้องต้นไปก่อน แล้วค่อยไปรักษาต่อที่โรงพยาบาล โอ๊ยพี่ช่วยเรียกรถพยาบาลให้ผมหน่อยได้ไหมครับอุ๊ยคุณเบา Oh. Wow, qué bonita presentación. ๆทานได้อร่อยนะครับ Y qué bonito mesero también. ¿Es alérgico? Oh my god. Oh. Creo que era su tarea preguntarle a los clientes si eran alérgicos, porque era lo que hacían los otros meseros también. ขอโทษนะครับคุณลูกค้าไม่ทราบว่าอาหารเผ็ดไปหรือเปล่าครับ ไม่นะครับ แล้วคุณลูกค้าแพ้อาหารอะไรไหมครับ ไม่มีนะครับ Ah, pero entonces él no sabe que es alérgico a algo, Oh. así que igual no es su responsabilidad. ผมแพ้เซอร์รี่ครับ แต่ไม่คิดว่าจะมีในอาหารก็เลยไม่ได้แจ้งไว้อะครับ Pero ต้องขออภัยด้วยนะครับ ในน้ำซุปเรามีส่วนผสมของเซเลอรี่อยู่ด้วย ผมขออนุญาตเก็บน้ำซุปนะครับ ได้เลยครับได้เลยครับดีนะผมกินไปนิดเดียวไม่งั้นแย่กว่านี้นะ เปลี่ยนน้ำซุปให้คุณลูกค้า ไหวแล้ว yo, นะ ไวๆครับ ok, มีป่ะ โอเค de verdad está bien. Al menos estuvo atento, มีป่ะมียาป่ะ o sea, a su reacción. โอ้ย นี่ครับ ถ้าไม่รังเกียจอยากแก้แพ้ครับ ผมแพ้อากาศบ่อยๆเลยพกติดตัวไว้ ขอบคุณมากเลยครับ ¿Ya que qué? Ya que siempre soy alérgica. Al aire. ¿Cómo que al aire? ผมแพ้อากาศบ่อยๆเลยพกติดตัวไว้ ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณครับ ยินดีครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ ทางร้านมีเมนูเดียวที่ใส่เซซารี่ ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับ ครับไม่เป็นไรนะครับ Ok. Mm. ไวโอเคกินต่อได้เลย ¿Qué son esos ojitos? ขอบคุณครับ ผู้ช่วยคนเก่งนะครับ ถ้าผมไม่ได้เขาช่วยไว้นี่ป่านนี้ผม Verdad ถูกส่งโรงพยาบาลแน่ๆเลยครับ ต้องขออภัยในข้อผิดพลาดด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเรื่องคืนเงินให้ครับ ไม่เป็นไรเลยจริงๆแล้วมันเป็นความผิดผมเองครับ ผมไม่ได้แจ้งไว้ด้วยแล้วร้านก็ถามไปแล้วแต่ผมที่ชม Ok, sí se lo preguntó entonces, ven. เชฟร้านที่สวยมากเลยครับแต่ครั้งหน้าไม่เอาเซเลอรี่อะนะไม่มีแน่นอนครับขอตัวก่อนนะครับขอบคุณครับ Oh. ¿Otro ผม elogio? ทำดีไหม Vamos. ครับเชฟ Vamos. Yo sé que lo quieres decir. เอ๊ะเชฟทำไรอะ ¿Por qué siempre se acerca así? เชฟเฮ้ยเชฟอย่าเข้ามาเชฟ Desde que descubrió que su olor provocaba algo extraño en Juan, no lo soltó, ¿eh? เชฟ Uy, โอ้โหระวัง ay Dios mío, ay Dios mío. Unas ganas de agarrarle las cabezas así. Bésense, bésense, mierda, bésense. กูจะไม่ชอบเชฟนั่น ต่อไปนี้กูจะเว้นระยะห่างกับเชฟ Sí, mucha distancia, ¿eh? Que guardaste. Ay, ay, ay. หอมจังหอมขนาดนั้นเลยเหรอ หอมขนาดนั้นเลยเหรอ Esa posición. Oh. Necesito tomar un screen de esto y encuadrarlo. Ponerlo en un cuadro así gigante. ผมไม่ว่าอะไรหรอกนะ ถ้าคุณจะชอบกลิ่นตัวผม เชฟพูดว่าอะไรเนี่ยผมไปช่วยเพื่อนเก็บของในครัวดีกว่า
Los feromonas haciendo de lo suyo en este universo también. Güey, ya le agarró el gusto a molestarlo. ขอโทษนะครับ คือนี่มันก็หลายชั่วโมงแล้วนะครับ ยังติดต่อญาติคนไข้ที่เพิ่งผ่าตัดเข่าไม่ได้อีกเหรอครับ Oh, estaba esperando a que algún familiar de él venga. Me pregunto si tendrá alguno que se preocupe por él, porque pues ya sabemos lo frías que suelen ser a veces las familias ricas. เห็นว่าเลขากำลังเข้ามานะคะ แล้วญาติล่ะครับ ไม่ทราบนะคะ เห็นว่าเบอร์ติดต่อฉุกเฉินของคุณเมทัศน์เนี่ยเป็นเบอร์ของเลขาค่ะ Oh, eso es triste en cierto modo. เอ้าคุณ รู้สึกยังไงบ้าง เจ็บไหม ก็ยังไม่เจ็บอะเดี๋ยวพอยาชาหมดฤทธิ์เมื่อไหร่ ก็น่าจะเจ็บ ช่วงแรกทำกายภาพก็อาจจะเจ็บหน่อยนะครับ เป็นไง หายซ่าเลยดิ ถ้าจะกวนมาสายแบบเนี้ยเชิญคุณกลับไปก็ได้นะครับ เสียเวลา ผมจะพักผ่อน ตอนนี้อ่ะจะมีผมหรือไม่มีผม ก็เสียเวลาเท่ากันนั่นแหละครับ ก็ตามใจ เจอคุณที่ผมซวยจริงๆนะ ตั้งแต่เสียดิวคราวก่อนแล้ว วันหลังเนี่ยผมจะแปะป้ายไว้เลย ห้ามคุณเข้าใกล้ นี่คุณ ผมเนี่ยทำตามหน้าที่อยู่นะครับ รับรองว่าคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ที่คุณเนี่ยจ้างผมมาดูแลแน่นอนเพราะว่าคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ที่คุณเนี่ยจ้างผมมาดูแลแน่นอน Ok, นี่มันก็เลยเวลาของผม que ละ lo va a cuidar bien, เดี๋ยวไว้ dice. มีคนมาเฝ้าคุณเมื่อไหร่ ผมก็กลับ งั้นเชิญคุณกลับไปก็ได้ครับ ไม่มีใครมาหรอก เชิญ แล้วญาติพี่น้องคุณไปไหนหมดเลขาคุณนี่ เลขาผมอะมาทำเรื่องเบิกประกันให้เราก็คงกลับ ส่วนญาติอะไรนั่นน่ะ No las ไม่ tiene. มีหรอก Mm. Sintió algo de lástima, ¿verdad? Hasta yo la คุณจะมองผม sentí. แบบนั้นทำไม ผมไม่ได้เป็นไรซะหน่อย พักอยู่ในห้อง VP แบบเนี้ย อยากอยู่โรงแรม สบายจะตาย มีอะไรก็กดเรียกพยาบาลแค่นั้นแหละ คุณไม่ต้องมาสงสารผมหรอก Así que está solo, solín, solito en este mundo tan cruel y despiadado. Ahora también me pregunto a qué se refiere con que no los tiene, porque puede ser que simplemente haya cortado lazos con ellos definitivamente porque pues pasó algo bastante fuerte, o puede que realmente, no sé, hayan fallecido y él esté solo en este mundo, y así es como él de alguna manera salió adelante por sí mismo con la mentalidad que les dije que tenía, de que tenía que hacer todo lo que estuviera en sus manos para lograr sus objetivos a toda costa. แล้วนอนคนเดียวไม่เหงาเลยเนี่ย Pues sí, debe sentirse solo. ก็อร่อยดีนี่ เฮ้ย พี่พูดอีกทีได้ป่ะพี่ ผมขอถ่ายคลิปไปหน่อย โอ้โห เชฟผมชมแบบเนี้ยเผื่อว่าร้านของผม Un chef de su categoría เนี่ย elogiando หยุ sus ดเลย postres. พอเลยไม่เอา โอ้โหพี่ นิดหน่อยเอง ถ้ามึงไม่หยุดเนี่ยเครื่องด่าจะทำงานแล้วนะ Oh my god. Pero nada, te cuesta ทำไมพี่ ayudarlo. ไม่กลับไปทำขนมอ่ะ Ah, él también hacía ทำขนมอะไรกว่า postres. กะเพราอีกไม่เอาอะไม่มีอารมณ์ ไว้กูขายร้านได้แล้วค่อยคิดแล้วกัน Quizá necesita algo de dulzura en su vida para volver a hacer postres. งั้นวันเนี้ยพี่มีอะไร พี่คงไม่ถอมาถึงร้านผมตอนร้านปิดแบบนี้ เพียงแค่เพราะว่าจะมาชิมขนมหวานสูตรใหม่ของผมหรอก ถูกไหม รู้ดีนะกับมึง แน่นอนสิครับนี่ใครนับหนึ่งน้องรับพี่อบไง เร็วพี่ มีอะไรก็เล่ามา คือช่วงนี้กูสังเกต
ว่ามันมีคนไม่ยอมอยู่ใกล้กูอะบอกว่ากูมีกลิ่นมึงว่าไงวะ กลิ่นเหรอพี่ Eso se entendería como que no quiere acercarse a él porque apesta. ดมอะไรขนาดนั้นนะ Pues para comprobar. ก็ไม่มีนะ หรือว่าช่วงนี้พี่เปลี่ยนไปใช้น้ำหอมแบบ ไม่ได้ใช้เว้ย หรือว่ามันเป็นข้ออ้างที่ไม่อยากอยู่ใกล้กูวะ มึงว่าเป็นไปได้ปะ มันก็เป็นไปได้นะพี่ แต่ว่าแล้วพี่ไปทำอะไรให้เขาต้องเกลียดไปะล่ะ ไม่รู้อ่ะ หรือว่าเขาเกลียดที่กูด่าเขาวะ อืพูดแบบนี้ คนในร้านเหรอพี่ Se delató. ถูกว่า มึงจะบ้าเหรอ ไม่ใช่เว้ย ชัวร์อย่างนี้ชัวร์เลย Cosita, no sabe พี่ว่าอาการเนี้ย mentir. ล่าสุดพี่เป็นเมื่อไหร่ สมัยที่จีบรอบสวย ถ้าแบบเนี้ยมันแปลว่าพี่ชอบเขาคนนั้นแล้วถูกปะ มึงมั่วแล้ว เป็นไปไม่ได้เว้ย กูว่าแค่ไม่อยากให้บรรยากาศมันอึดอัดเฉย No te preocupes. Esta etapa es normal en todos. Se llama negación. ๆ กูว่าแค่ไม่อยากให้บรรยากาศมันอึดอัดเฉย โอเคครับพี่โอมไม่ชอบก็ไม่ชอบครับพี่เฮ้ยแต่ผมพูดตรงๆนะพี่ ผมอะไม่อยากให้พี่ปิดกั้นตัวเอง ถ้าพี่โอเคกับใคร หรือรู้สึกกับใครอะผมก็อยากให้พี่ลองเปิดใจดู บางทีเนี่ยแพชชั่นการทำอาหารของพี่ที่หมดไป ¿Verdad? อาจจะกลับมาก็ได้นะ Quizá al final no tengas que vender el restaurante. หอมจัง ¡Uy! ¡La tensión! Mi chefcito precioso. Sí se quedó con él. Incluso más allá de su horario. ปกติอะผมก็นอนคนเดียวอยู่แล้ว แต่นี่คุณไม่ปกติ นอนโซมเป็นผู้ป่วยขนาดเนี้ยไม่เห็นหรือไง เนี่ยดูสิ เข่าคุณเนี่ย Por eso se quedó. เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมอยู่เป็นเพื่อนคุณจนคุณหลับ ผมถึงจะกลับ ส่วนในค่าจ้างล่วงเวลาเนี่ย เดี๋ยวผมไปเบิกโอทีเอาโอเค Hoy lo va a cubrir.หลับแบบนี้ก็ดูสิ้นฤทธิ์เลยฮะ พวกคุณก็ฝึกกันมาพอสมควรแล้ว ผมจะประกาศโจทย์แรก คือผัดกะเพราไข่ดาวกลม กติกาเหมือนเดิม ใครคะแนนน้อยสุดถูกคัดออก ขอให้ทุกคนเตรียมตัวด้วย ครับเชฟ Ok. El momento ha llegado. Y veremos cuánto ha ไข่ aprendido ดาวกลมคืออะไรวะไข่ดาว Wang en todo ese ไม่ต้องกล tiempo. มดิ น้องอาการดีขึ้น Pues no lo culpo por preguntarte eso porque yo tampoco tengo idea. แล้วนะคะ คุณพ่อไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ ขอบคุณมากนะครับหมอ Ay, su gatito. Está en el ไข่ veterinario. ดาวกลมมันแค่นี้เองเหรอ แค่นั้นแหละ Ah, es como que tiene que salir เชฟทดสอบเราทำไม muy, อะ muy redondo. นี่หรือมันมีกับดักซ่อนอยู่ กับดักอะไรไม่มีหรอก ไข่ดาวกลมอ่ะดูเหมือนจะทำง่ายๆใช่ไหม แต่การที่จะทำให้เพอร์เฟกต์ยากมากนะ ทั้งความสุกของไข่ขาวและไข่แดงให้มันพอดี แถมยังต้องต่อออกมาให้รูปร่างยังสวยอีกด้วยอะเมนูง่ายๆแบบนี้แหละ ที่เราต้องครีเอทเพิ่มอ่ะ ร้านเชฟเทเบิลอ่ะ จุดเด่นมันก็อยู่ตรงนี้แหละ ความคิดสร้างสรรค์ Ok. เกลือ สอนเราทำผัดกะเพราไข่ดาวกลมเลยสิ นะ นะ
นะนะ จะบ้าเหรอ นี่มัน นะ Esa sonrisa. จะบ้าเหรออ๋อ ¡Wey! นี่มันเล่าแข่งจริงแล้ว ใครเขาสอนกัน คราวที่แล้วสอนไปแล้ว Realmente เย le อะ gusta. ก็ต้องสอนต่อเนื่องสิ แค่ครั้งเดียวจะพอได้ไงนะเกลือนะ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  Igual no está cooperando. เดียวของเรานะ ก็ได้ก็ได้โอ้แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะ ดิว ขอบคุณนะ ¡Ay, cosita! เดี๋ยวเรามานะ Uy. โทรมาทำไมคุณ No. Tenemos un candidato a ser un corazón roto en el futuro. รอบแล้วไม่ใช่หรอ เตรียมพร้อมไปถึงไหนแล้วล่ะ ผมไม่ทำให้คุณผิดหวังแล้วนะแต่คราวหลังไม่ต้องโทรมาแล้วเกิดผมอยู่ที่ร้านน่ะ เดี๋ยวเรื่อง ทำ มัน อะไรอ่ะ Oh my god. ผมถามว่าคุณทำอะไร เชฟผม แล้วคุณขึ้นมาอยู่บนนี้ได้ไง ไม่รู้เหรือว่าชั้นนี้ห้ามคนขึ้นมา Ah. Porque le agarraba las chichis. เมื่อกี้ผมโทรคุยกับพ่อครับ จะคุยในห้องก็เกรงใจเกลือกลัวเสียงดัง แล้วเกลือไม่ได้บอกกฎสำคัญเหรอว่าห้ามขึ้นมาบนนี้ Este es ชั้น3เป็นพื้น el ที่ต้อง tercer ห้าม piso, โดยเฉ ¿verdad? พาะเชฟอบเท่านั้นที่ขึ้นไปได้ Ok. ขอโทษครับ เมื่อกี้ผมรีบเลยไม่ทันคิดอะไร เดี๋ยว ไหนๆก็ขึ้นมาแล้ว ช่วยผมหน่อย ช่วย ¿Qué favor? Oh my god. ¿Qué pedo con la música? ¿En qué clase de favor estaba pensando? ทำนะ ได้ครับ Tiene su huerto ahí. Quizá ahí es donde también siembra albahaca y ese tipo de ingredientes, ¿verdad? Oh. ทำไมเชฟโอบที่ดุขนาดนี้ถึงมีมุมแบบนี้ด้วยวะ เชี่ยโคตรมีเสน่ห์เลยอะ Los Ewan, te entiendo. ปกติเชฟทำแบบนี้ทุกคืนไหมครับ เดือนละครั้งอ่ะ ต้นกะเพรามีอายุประมาณ 30 วันก็ต้องโละทิ้งแล้วก็ปลูกใหม่ ใช้เวลา 20 วันกว่าจะโตทันใช้งาน ผมก็เลยต้องปลูกเอง ¿En serio? ทุกเดื ¿Crecen อน tan rápido? วันกว่าจะโตทันใช้งาน ผมก็เลยต้องปลูกเองทุกเดือน จะได้โตทันใช้งานไปเรื่อย ทำไมเชฟไม่ซื้อเอาอะครับ น่าจะง่ายกว่า Por algo su restaurante es de lujo. ๆ ก็ถ้าผมไม่เปิดร้านกะเพราอ่ะ ผมก็คงไม่ต้องปลูกเองหรอก ใบกะเพราแต่ละใบ มีกลิ่นแล้วก็ความเผ็ดร้อนไม่เหมือนกัน กะเพราป่าที่ขึ้นเองตามธรรมชาติ จะมีกลิ่นหอม แต่ว่าใบไม่สวย ส่วนกะเพราตลาด ใบสวย แต่ว่ากลิ่นไม่หอม ผมต้องเลือกใบกะเพราที่เข้ากับเมนูที่ร้าน ก็เลยต้องปลูกเองนี่แหละ อ๋อ ถึงว่ากะเพราร้านเชฟมีกลิ่นกะเพราแบบเดียวกับที่แม่ผมเคยปลูกเลย แม่ผมก็ปลูกเองเหมือนกัน เมนูประจำที่ Oh. แม่ชอบทำก็คือกะเพราเนื้อ Y esa es la imagen que veíamos quizá, ¿no? Era como un huerto. เมนูประจำที่แม่ชอบทำก็คือกะเพราเนื้อ ผมยัง Por eso จำร es ส tan ชาติที่ especial แม่ para ทำได้ él. อยู่เลย แต่เสียดายผมไม่ได้เอาความรู้แบบนั้นมาใช้เลยอะได้แต่กินฝีมือแม่อย่างเดียว พอแม่เสียไป ผมก็ไม่ได้กินแล้วอะ Oh. ผมก็ว่าอยู่ว่าคุณไปเอาความคลั่งกะเพรานี่มาจากไหน
แต่เพราะแบบนี้มั้งครับ ตัวเชฟถึงมีกลิ่นใบกะเพราหอมๆแถมไม่เหมือนที่อื่น เป็นกลิ่นพิเศษที่ผมได้จากที่นี่ที่เดียว Ok, es por eso. กลิ่นใบกะเพราเหรอ Ahora todo tiene sentido. ครับ กลิ่นใบกะเพราหรือว่ากลิ่นผัดกะเพรา เอ่อผมก็พูดไม่ถูกอะครับ แต่ผมได้กลิ่นกะเพราหอมมากๆ ออกมาจากตัวเชฟตลอดเวลา พูดจาแบบนี้ แสดงว่าคุณอยากกินผม เหมือนที่คุณอยากกินผัดกะเพราหรือเปล่า Dios, los movimientos. Cálmate. Cálmate. หักใจไม่ไหวไม่คิดกับเธอห้ามไม่ทันแล้วห้ามไม่ให้รักเธอ Ay, Dios mío. No te acerques. ไม่รักเลย No te... ¡Ay! ไม่ ¡Ay! รักเลย Ese güey sabe lo que está haciendo. Ese güey sabe lo que está haciendo. ¿Cómo me va a mover la hoja así? En mi cara. ไม่น่าเลยใจไม่น่าเลยไปรักเธอ De una forma tan provocativa. ¡Ah! Oh my god. No. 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 มาแล้วนะ No se van a besar, pero estuvieron a punto de besarse, güey. คนที่เคยเสิร์ฟถ้ามึงหวั่น Esperen, ไหว esperen, esperen. ใช่ไหม Espérame. ผมใกล้เข้ามาแล้วนะ คนที่เคยเสิร์ฟ Antes de que อยากลองเข้ามาทำงานในครัวบ้างไหม ผมท el hecho de que yo trabaje fuera ำงานข้างนอก ahora es él quien no quiere estar en la cocina, ¿por qué? เชฟโป้ผมเรียนเป็นคนทำอะไรไม่คิดจริงๆใช่ไหม นอกจากนายแล้วอ่ะ ใครอยู่กับเชฟได้บ้าง แต่กูบอกไว้ก่อนนะ ถ้ามึงหวั่นไหวเนี่ย Sí, sí. เรื่องนี้จบไม่สวยแน่ แกไปทำอะไร Sí, Juan, por favor. ¿Qué le has hecho al ทำอะไร señor? คุณเมทัศน์ แกเลยสุด ลงโซเชียลขึ้นมาคลินิก Oh my god. เราจบแห่แล้วนะเว้ย ทำไมผม Uy, le llevo una canastita de flores. Tan lindo. Sabe que no tenía a nadie más que lo haga por él, así que lo hizo. Bueno, chicos, este fue el episodio 3 de This Love Doesn't Have Long Wings. Cada vez vamos teniendo más avance en la relación entre Hwang y Oa. Oa poco a poco va descubriendo que tiene bastantes cosas por las que elogiar a Hwang, por así decirlo. O sea, a medida que lo conoce más, pues va descubriendo sus cualidades, lo ingenioso que es, lo precavido y amable que es con los clientes en la escena que tuvimos con el señor que era alérgico al apio. Y pues poco a poco eso está sacudiendo su corazoncito, además del hecho de que de alguna manera le preocupa que Hwang lo odie o algo así y que por eso no se quiera acercar a él. O sea, cuando te preocupa la impresión que puedas causar en alguien es porque esa persona te está empezando a importar, así que ahí se están desarrollando sentimientos. Lo malo es que ninguno de ellos a este punto se ha dado cuenta o puede estar seguro al 100%. Y eso puede traer bastante caos, especialmente del lado de Hwang, que como les dije, está la situación de metas y toda la cosa. Probablemente cuando Hwang se dé cuenta de sus sentimientos ya sea demasiado tarde. Bueno, de hecho ya firmó el contrato, así que... ¡güey! Esto definitivamente va a traer problemas en un futuro. Ahora... a Claire le gusta Hwang también, güey. Igual sigo sospechando de él, pero le gusta Hwang. La manera en que se quedó viendo su mano cuando Hwang se fue de la habitación lo dijo todo, o sea. También nos dieron el dato de que al parecer tiene un gatito que está en la veterinaria. Sé que puede que no sea tan importante, pero el hecho de que nos hayan dado esa información siento que es por algo y va a ser por algo en el futuro, así que vamos a tenerlo en mente por si las caiguas. Ahora también hay otro sospechoso, que es... ay, hasta ahora no sé el nombre de los personajes que conforman la tercera pareja, pero pues ya saben a quién me refiero. Aunque la verdad no sé si considerarlo como otro sospechoso porque... creo que lo que estaba haciendo más bien era como trampa o algo que podría ser considerado trampa y por eso se puso nervioso y escondió lo que estaba anotando.
Pero bueno, ya veremos más adelante. Ahora también por fin nos enteramos el por qué el salteado de albahaca es tan especial para Wang y por qué el olor de la albahaca que tiene el chef Wap lo atrae tanto. Obviamente no hay mucha gente que cultive sus propias albahacas para usarlos en su cocina, así que debe tener como un olor particular que precisamente le recuerda a la albahaca que cultivaba su madre. Entonces esa es la razón. El hecho de que el chef Wap tenga su propio huerto en casa también dice mucho de el respeto que les mencionaba en el primer episodio que le tiene a su cocina, tanto al arte que es la gastronomía en sí como a los propios clientes, ¿no? Que son finalmente los que van a terminar deleitándose con el producto final. Entonces pues es bastante admirable que cuide tanto todos los detalles de eso, que quiera siempre brindar la mejor calidad para sus clientes, tanto en presentación como en servicio como en la misma preparación. Ahora, en cuanto a nuestra parejita secundaria, también pudimos conocer un poco más del contexto de Metas, por así decirlo, su familia, o más bien la familia que no tiene. Como les digo, no sé si realmente no tiene a nadie o es que él simplemente decidió cortar lazos con ellos, pero pues en cualquier caso lo que sí sabemos es que realmente está solo. O sea, creo que ese hecho ayuda bastante a entender su forma de ser. Sabemos que de por sí todo ese mundo de los negocios se basa bastante en guardar las apariencias, ser competitivos, pasar por encima de otros. Entonces se podría decir que es un mundo bastante frío y solitario, por lo cual pues obviamente JJ sintió algo de lástima en el fondo de su corazoncito, así que decidió hacerle compañía. Ahora de todas maneras pues sabemos que ambos no se llevan bien, pero en cierto modo es Metas quien está un poco más cerrado a aceptar cualquier tipo de preocupación o intento de ayudar que JJ muestre hacia él, porque de alguna manera él mismo intenta convencerse de que lo tiene todo, de que está todo bien y que no necesita a nadie más, ¿me entienden? Entonces no quiere que nadie llegue a alterar la burbuja en la que él vive, pero pues sabemos que eso va a ser inevitable y JJ va a terminar conquistando su corazoncito. Pero bueno chicos, fue otro episodio muy lindo y muy divertido también. Cuéntenme ustedes también qué les pareció. Yo como siempre los estaré leyendo. Pero bueno chicos, esto ha sido todo por el video de hoy. Espero que les haya gustado. No olviden darle la manita arriba y suscribirse si les gustó el video. Conmigo hasta la próxima. Bye. Los quiero. No olviden seguirme en Instagram.